ถ้านั่งสั่งงี้แบบเสยๆเหมือนเสยหน้าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าหมอบจะเป็นอย่างนี้นะครับพอมืออย่างนี้ครับนี่ฮัลโหลมาโชว์ก่อนนั่งเนี่ยครับหมอบเนี่ยครับหมอบใช้มือนี้สั่งหมอบนะครับแล้วก็กลับมานั่งเดี๋ยวจะทำขอมือให้ดูขอมือขอมือได้นะคนทั้งสองคนขอมือนั่นแหละนะครับอันนี้คือขอมือ